สวัสดีค่ะเรามาตอนที่ EP ที่8เลยนะคะสำหรับเสื้อดอกกุหลาบระยะหลังจากที่เราได้ค้างงานไว้ตรงแถวที่26แล้วใช่ไหมคะต่อไปเราจะขึ้นแถวที่27นะคะให้เราเลื่อนเข็มไปในหลักที่2ดึงผ่านเราจะขึ้นงานตรงนี้นะคะเพื่อปิดดอกบัวดอกนี้นั่นเองค่ะขึ้นงานด้วยโซ่3ปกติเลยแทน F หลักแรก F หลักที่2ลงไปหลักที่3พอหลักที่4ลงไปในโซ่นะคะแล้วให้เราเลื่อนตัวมาร์กของเราขึ้นมาตรงจุดนี้ในคลิปที่8เราจะเริ่มจากแถวนี้นะคะเราก็มาร์กไว้ตรงนี้เราจะขั้นงานด้วยโซ่3เพื่อปิดดอกบัวค่ะแล้วก็ให้พันเข็มหรือ F นะคะลงในโซ่ฝั่งนี้เลยหลักที่1หลักที่2ลงในหลักแรกของแถวที่แล้วก็หลักที่3หลักที่4เรียงกันไปเลยค่ะตรงหัวดอกบัวจะปิดด้วยโซ่3นะคะแถวนี้ต่อไปเราจะเริ่มถักสับปะรดแบบนี้นะคะตรงนี้เราขั้นงานด้วยโซ่4 1 2 3 4 x ลงในช่องแรกในสับปะรดถักโซ่3 x โซ่3 x ลงในทุกช่องค่ะก็เหมือนที่เราถักผ่านมาเพียงแค่จากดอกบัวเราถักสับปะรดนะคะมันจะมี2ลายสลับกันนั่นเองค่ะโซ่ 3x ลงในห่วงสุดท้ายในแถวนี้เราจะได้ห่วงเล็กๆทั้งหมด7ห่วงนะคะมาฝั่งนี้ก็ถักย้อนเหมือนกันกับฝั่งนี้ค่ะ1 2 3 4แล้วก็ถักเว้นหลักแรกนะคะปัก F ลงในหลักถัดไปให้ครบทั้ง4หลักโดยหลักที่4ก็จะลงไปในโซ่เพื่อปิดดอกบัวดอกนี้นั่นเองค่ะในหัวดอกบัวก็โซ่3แล้วก็ให้ F ลงในโซ่ฝั่งนี้เลยแล้วก็ถัก F ปิดฝั่งนี้เข้ามาให้ครบทั้ง4หลักจะได้ลักษณะนี้นะคะเราจะถักตรงนี้ให้ดูอีก1ครั้งโซ่4แล้วก็ให้ x ลงในห่วงแรกโซ่3 x ในลูกสับปะรดโซ่3 x หมดนะคะแถวนี้เราจะได้7ห่วง1 2 3 4จบฝั่งนี้เว้นหลักแรกนะคะอย่าลืมมันจะป้านออกมาลายต่อไปเลยเว้นหลักแรกปักลงหลักถัดไปจนครบทั้ง4หลักโดยหลักที่4ก็อย่าลืมปักเข้ามาในโซ่เพื่อปิดดอกบัวดอกถัดไปตรงดอกบัวก็โซ่3แล้วก็ปิดฝั่งนี้เข้ามาค่ะลงในโซ่ก่อนแล้วก็ลงหลักถัดไปจนครบทั้ง4หลักถักแบบนี้จนสุดแถวถักจนมาสุดแถวจบงานด้วยโซ่4แล้วก็ซีดึงผ่านตรงโซ่3ที่เราขึ้นงานนะคะจบแถวที่27ต่อไปแถวที่28เราก็เลื่อนเข็มไปในหลักที่2ขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงหลักถัดไปจนครบ4หลักหลักที่4ก็เข้าไปในโซ่เลยนะคะตรงหัวสับปะรดแถวที่แล้วเป็นโซ่3แถวนี้เราจะถักโซ่2แล้วก็ F ลงในโซ่ครั้งที่1ครั้งที่2 3 4เรียงเลยนะคะบน F แถวที่แล้วตรงหัวดอกบัวก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะขั้นงานด้วยโซ่2ต่อไปตรงนี้มันเป็นลักษณะคล้ายๆกับเอวคอดหรือช่วงที่แคบที่สุดตรงนี้ก็จะกว้างเราจะเพิ่มโซ่เป็นโซ่5นะคะมันจะอยู่ช่วงเดียวกับแถวนี้เลยค่ะ1 2 3 4 5เราใช้โซ่5 x ลงในห่วงแรกในลูกสับปะรดก็โซ่3 x ลงในทุกห่วงแถวที่แล้วมี7ห่วงแถวนี้จะเหลือ6ห่วงนะคะให้เช็คงานด้วยได้ครบ6ห่วงมาฝั่งนี้ก็โซ่5
1 2 3 4 5มาปิดสับปะรดฝั่งนี้ก็อย่าลืมนะคะเว้นหลักแรกปักลงในหลักที่2แล้วก็ปักลงในหลักถัดไปจนครบทั้ง4หลักหลักที่4ก็เข้าไปในโซ่ขั้นงานในโซ่2นะคะแถวนี้ตรงหัวดอกบัว F มาฝั่งนี้ลงในโซ่ก่อน1ครั้งแล้วก็ลงอีก3หลักเรียงไปเลยอย่าลืมว่าแถวนี้ใช้โซ่5นะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เอวคอดที่สุดค่ะนี่นะตรงช่วงลักษณะนี้หรือช่วงตรงนี้มันจะเว้าที่สุดนะคะก็ต้องปรับโซ่เป็นโซ่5หรือถ้าเพื่อนๆขี้เกียจจำก็โซ่4หมดเลยก็ได้นะคะอยู่ที่น้ำหนักมือเพื่อนๆนั่นเองให้ถักแบบนี้วนรอบจนจบแถวที่28ถักมาจนสุดแถวจบด้วยโซ่5แล้วก็ซีดึงผ่านตรงโซ่3จบแถวที่28ต่อไปแถวที่29เราจะขึ้นงานตรงนี้นะคะเราจะไม่เลื่อนห่วงแล้วโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงไปอีก3หลักที่เหลือรวมโซ่ก็เป็น4หลักในแถวนี้นะคะเราจะเริ่มปรับทำขยายงานด้วยโซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็ให้ F หรือพันเข็มลง F ฝั่งนี้ของตัวแรกเลยนะคะไม่เลื่อนห่วงแล้วนะ F อีก4หลักลงไปเลยค่ะตรงนี้ก็จะเริ่มทำฐานของดอกบัวนั่นเองค่ะในแถวนี้ก็จะโซ่5เหมือนแถวที่แล้วนะคะจำง่ายๆว่ามีแถวตรงช่วงเอวคอดนะคะ2แถวมันจะเป็นโซ่5เพื่อความที่จะไม่ลังของงานนะคะงานเราจะไม่ตึงเกินนั่นเองค่ะ1 2 3 4 5โซ่5เสร็จแล้วก็ให้ X ลงห่วงแรกในลูกสับปะรดก็เดินโซ่3ปกติ1 2 3 4 5แถวนี้เราจะมี5ห่วงโซ่5แล้วก็ให้ F ลงบน F ทุกหลักค่ะไม่เลื่อนห่วงแล้วนะแถวที่29เนี่ยแล้วก็ปรับเป็นโซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็ให้ F ลงบน F ทุกหลักของฝั่งนี้เลยก็จะทำเป็นฐานดอกบัวนั่นเองค่ะแบบนี้นะคะถักแบบนี้วนรอบจนจบแถว29เราถักมาจนสุดแถวตอนจบนะคะตั้งแต่แถวนี้ต่อไปเราจะเริ่มปิดหัวสับปะรดก็คือปิดเยื้องเข้ามาด้านขวาเห็นไหมคะตรงนี้รอยต่อขวาแล้วก็ไปซ้ายรอยต่อของเรานะแล้วก็ตอนนี้มันจะไปขวาแล้วนะคะงานมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะมันจะซิกแซกไปอย่างนี้ตั้งแต่แถวนี้นะคะแถวที่29ให้เพื่อนๆจำแล้วก็ระวังตรงช่วงขึ้นงานจบงานด้วยนะคะปกติจบด้วยโซ่5ตรงนี้แต่เราจะจบด้วยโซ่4นะคะแถวที่29โซ่4เสร็จแล้วให้พันเข็มค่ะแล้วก็ปักเข้าไปที่โซ่3ดึงขึ้นมามี3ห่วงดึงสั้นๆนะคะแล้วก็ดึงผ่าน3ห่วงนี้ตรงนี้ก็เทียบเท่าโซ่1เป็นโซ่5เหมือนที่ผ่านมานะคะเพราะว่าตั้งแต่แถวนี้ต่อไปอย่างที่บอกมันจะเริ่มปิดหัวสับปะรดหรือเยื้องเข้ามาด้านนี้นั่นเองเราจะขึ้นแถวที่30ด้วยโซ่3เราจะขึ้นตรงนี้นะคะแล้วก็ให้ F ลงที่เดิม1ครั้งรวมโซ่เป็น2หลักแล้วก็หลักที่3หลักที่4เห็นไหมคะงานมันจะเริ่มปิดเยื้องเข้ามาตรงที่เราจบงานตรงนี้แล้วก็ขึ้นงานตรงนี้ก็เทียบเท่าเหมือนกับแถวประมาณแถวนี้เลยค่ะก็คือมันจะปักเข้าไปในโซ่ใช่ไหมคะให้ระวังด้วยนะคะขึ้นงานจบงานให้ดูให้ดีๆนะคะต่อไปค่ะแถวตรงนี้เราจะเริ่มถักช่วงฐานดอกถัดไปมันก็จะตรงกับแถวนี้เราก็ก๊อปปี้แถวนี้ได้เลยค่ะเพราะว่าสับปะรดแล้วก็เป็นดอกบัวสับปะรดดอกบัวเห็นไหมคะมันจะสลับกันโซ่3
1 2 3ก็จะเริ่มถักง่ายแล้วค่ะพันเข็มปักเข้าไปที่โซ่3กึ่งกลางโซ่5ก็คือโซ่3นั่นเองเราก็ปักเข้าไปในโซ่3มาฝั่งนี้ก็เหมือนกันโซ่3แล้วยังไงคะเราก็มาดูค่ะเนี่ยมันจะเริ่มปิดสับปะรดฝั่งนี้เราก็เว้น1หลักปักลงในหลักที่2ค่ะแล้วก็หลักถัดไปจนครบทั้ง4หลักแล้วก็อย่าลืมว่าในหลักที่4เราต้องปักเข้าไปในโซ่นะคะเพื่อจะปิดตรงช่วงลายนี้นั่นเองค่ะให้จำง่ายๆเลยสับปะรดเริ่มปิดดอกบัวก็จะเริ่มโผล่ขึ้นมาเห็นไหมคะมันจะขึ้นสับหว่างดอกนี้เหมือนกันจะปิดตรงนี้ก็จะเริ่มโผล่เห็นไหมคะลายของมันก็จะวนไปแบบนี้แหละค่ะแค่มันเหมือนดูยากใช่ไหมล่ะเราก็ก๊อปปี้เลยเนี่ยเรามีงานที่เราถักอยู่แล้วแล้วก็ตรงนี้ถักยังไงช่วงนี้ก็ถักเหมือนกันค่ะต่อไปเราก็จะใช้โซ่4นะคะตรงกับแถวนี้ใช่ไหมเราก็โซ่4 1 2 3 4แล้วก็ให้ x งานมันจะมีแค่นี้แหละค่ะ1ช่วงลายพอ2ช่วงลายเราก็มาดูตรงนี้เห็นไหมคะ1 2 3ในลูกสับปะรดก็โซ่3x ในแถวนี้ก็จะเหลือสับปะรด4ห่วงจะขึ้นดอกบัวฝั่งนี้โซ่4อย่าลืมนะคะปักเข้าไปในโซ่ก่อนเพื่อจะปิดสับปะรดดอกนี้เข้าไปในโซ่1หลักแล้วก็หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักสุดท้ายก็จะถูกเว้นไว้เห็นไหมคะแล้วก็โซ่3 F ลงในโซ่3กึ่งกลางโซ่5 1 2 3พอมาฝั่งนี้เราก็จะปิดสับปะรดตัวนี้ก็คือเว้น1หลักขยับมาหลักที่2หลักสุดท้ายก็ลงไปในโซ่1 2 3 4โซ่4แล้วก็ x ให้ถักแบบนี้นะคะสลับกันวนรอบจนจบแถวที่30ถักมาจนจบแถวที่30จำได้ไหมคะตอนจบงานปกติตรงนี้มันต้องเป็นโซ่4แต่เราจะจบด้วยโซ่3 1 2 3จบงานก็ให้พันเข็มค่ะปักลงในโซ่3ดึงสั้นๆค่ะแล้วก็ดึงผ่าน3ห่วงจบแถวที่30ต่อไปแถวที่31เราก็จะขึ้นงานเหมือนแถวที่30เลยนะคะขึ้นงานด้วยโซ่3เพื่อจะปิดสับปะรดดอกนี้โซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงหลักเมื่อกี้ค่ะเป็น F หลักที่2แล้วก็หลักที่3หลักที่4รวมโซ่นะคะแถวที่31เราขั้นงานตรงนี้ด้วยโซ่4 1 2 3 4แถวที่แล้วเป็นโซ่3แถวนี้ใช้โซ่4นะคะแบบนี้เลยแล้วก็ขั้นงานด้วย F หรือพันเข็ม1ครั้งลงบน F แถวที่แล้วมาฝั่งนี้ก็โซ่4แล้วก็ปิดสับปะรดลายถัดไปก็คือเว้น1หลักปักลงหลักที่2แล้วก็หลักถัดไปหลักที่4ลงในโซ่ในนี้ก็โซ่4หมดนะคะ x ลงห่วงแรกในลูกสับปะรดโซ่ 3x จะเหลือ3ห่วงขึ้นฝั่งนี้1 2 3 4ปิดฝั่งนี้เข้ามาด้วย F เข้าไปในโซ่ก่อน1ครั้งแล้วก็ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4โซ่4 F ลงบน F แถวที่แล้ว1 2 3 4ปิดสับปะรดลูกนี้เว้น1หลักนี่ค่ะเราก็จะถักแบบนี้นะคะสลับกันวนรอบจนจบแถวให้ระวังช่วงจบแถวนะคะเราถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่3แล้วก็พันเข็มนะคะปักลงในโซ่3ดึงขึ้นมาสั้นๆปลดผ่าน3ห่วงตรงนี้เขาเรียกว่า T นะคะแทนโซ่1บวกโซ่3ก็เทียบเท่าโซ่4เหมือนที่ผ่านมาค่ะ
ต่อไปแถวที่32ขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงบน F แถวที่แล้วเป็นหลักที่2หลักที่3หลักที่4ก็จะเหลือหลักสุดท้ายไว้นะคะ ต่อไปตรงลายตรงนี้เราจะใช้โซ่5แล้วก็เริ่มถักขยายเพื่อที่จะทำดอกบัวตูมด้วย F 3หลักลงใน F แถวที่แล้วนะคะโซ่5ก่อนแถวที่แล้วเป็นโซ่4แถวนี้เป็นโซ่5นะคะแล้วก็ F 3หลักลงบน F แถวที่แล้ว1 2 3มาฝั่งนี้ก็โซ่5แล้วก็เว้น1หลักปักลงในหลักที่2 3 4เรียงกันค่ะแล้วก็หลักสุดท้ายหลักที่4ลงในโซ่เพื่อปิดสับปะรดลายนี้นะคะลงมาในห่วงสับปะรดตรงนี้ลงด้วยโซ่4ก็ x ลงในห่วงแรกในลูกสับปะรดโซ่3 x ลงห่วงถัดไปโซ่3 x ลงห่วงสุดท้ายแถวนี้เราจะได้2ห่วงอยู่บนนี้นะคะขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่4 1 2 3 4ปิดฝั่งนี้เข้ามาก็ F ลงไปในโซ่ครั้งที่1แล้วก็หลักที่2ลงบน F แถวที่แล้วหลักที่3หลักที่4เรียงกันเลยค่ะอีก1ครั้งนะคะโซ่5แล้วก็ F 3หลัก1 2 3 4 5 F 3หลักลงไปบน F แถวที่แล้วลายดอกบัวของเราก็จะผุดขึ้นตรงนี้นะคะมาฝั่งนี้ก็โซ่5แล้วก็เว้น1หลักปักลงในหลักที่2จนครบทั้ง4หลักเรียงกันหลักที่4ก็ลงในโซ่เพื่อปิดสับปะรดลูกถัดไปแล้วก็โซ่4แล้วก็ลงมาโซ่3ในห่วงก็จะเหลือ2ห่วงนะคะถักไปจนจบแถวถักมาจนสุดแถวก็เหมือนเดิมค่ะจบงานด้วยโซ่3แล้วก็พันเข็มปักลงในโซ่3ดึงขึ้นมาสั้นๆดึงผ่าน3เส้นเทียบเท่าโซ่4นะคะตรงนี้ต่อไปแถวที่33ขึ้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ F ลงบน F อีก3หลักถัดไปรวมโซ่ก็เป็น4หลักขั้นงานด้วยโซ่4แถวนี้เราก็จะถักลักษณะนี้นะคะ F ขั้นด้วยโซ่2เนาะตรงนี้ใช่ขั้นด้วยโซ่2 F 3หลักโซ่4แล้วนะคะ F ลงบน F หลักที่1ของแถวที่แล้วขั้นงานด้วยโซ่2 F ลงหลักที่2โซ่2แล้วก็ F ลงหลักริมหรือหลักที่3นะคะโซ่4ปิดสับปะรดฝั่งนี้เว้นหลักแรกปักลงหลักที่2 3 4หลักสุดท้ายลงในโซ่1 2 3 4โซ่4 x ลงห่วงแรกในลูกสับปะรดโซ่3 x ลงในห่วงสุดท้ายแถวนี้จะเหลือห่วงเดียวนะคะขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่4 F ลงในโซ่ปิดฝั่งนี้เข้ามาค่ะอีก3หลัก2 3 4เดี๋ยวจะถักให้ดูอีก1ครั้งนะคะโซ่4 F ลงบน F หลักแรกโซ่2 F ลงบน F หลักที่2โซ่2แล้วก็ F ลงบน F หลักที่3โซ่4เว้นหลักแรกปักลงหลักที่2 3 4แล้วก็หลักสุดท้ายเข้าไปในโซ่นะคะนี่ค่ะถักแบบนี้วนไปจนจบแถวถักมาจนสุดแถวที่33จบงานด้วยโซ่3เหมือนเดิมค่ะพันเข็มปักลงในโซ่3ดึงขึ้นมาปลดผ่าน3ห่วงจบแถวที่33ต่อไปแถวที่34ขึ้นงานเหมือนเดิมตรงนี้โซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงบน F 3หลักถัดไปโซ่4มันก็จะตรงกับแถวนี้นะคะนี่โซ่4แล้วก็ F 3หลักโซ่2 F ลงตรงแกนกลาง F 3หลักตรงนี้ก็จะปิดสับปะรดโซ่4แล้วนะคะ F 3หลักลง F หลักแรกของแถวที่แล้ว
หลักที่1หลักที่2หลักที่3ลงด้วยกันแบบนี้นะคะแล้วก็ขั้นงานด้วยโซ่2 F ลงหลักกลางตรงนี้เราจะใช้เป็นแกนกลางนะคะแกนกลางแบบนี้เลยเราก็ดูตัวอย่างที่เราถักมาลงฝั่งนี้โซ่2แล้วก็ถัก F 3 หลักลงหลักสุดท้ายโซ่4ปิดสับปะรดฝั่งนี้ปักลงในหลักที่2ให้ครบ4 หลักหลักที่4ก็เข้าไปในโซ่1 2 3 4 x ลงห่วงสุดท้ายแถวนี้ก็จะไม่เหลือห่วงนะคะขึ้นฝั่งนี้ปิดเข้ามาในโซ่ก่อนหลักที่1แล้วก็หลักที่2 3 4เรียงกันไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะถักตรงดอกบัวให้ดูอีก1 ครั้งนะคะโซ่4 F 3 หลักลง F หลักแรกของแถวที่แล้ว1 2 3โซ่2แล้วก็ปัก F ลงหลักที่2เป็นแกนกลางลงฝั่งนี้โซ่2แล้วก็ F 3 หลักลงในหลักสุดท้ายแบบกับหลักแรกเลยค่ะ1 2 3 1 2 3 4เว้นหลักแรกปัก F ลงหลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักสุดท้ายลงในโซ่นี่นะคะให้ถักแบบนี้สลับกันจนจบแถวที่34ถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่3แล้วก็พันเข็มปักลงในโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นดึงขึ้นมาสั้นๆดึงผ่าน3 ห่วงจบด้วยทีบวกโซ่3ก็เทียบเท่าโซ่4ค่ะต่อไปแถวที่35เราก็ดูลายมันก็จะเริ่มแตกเป็นฝั่งซ้ายขวาหรือเป็นแฉกนะคะเป็นกลีบชั้นที่1นั่นเองแถวนี้ก็จะเป็น F 2 หลักโซ่1 F 2 หลักลงฝั่งนี้โซ่2แล้วก็ปักลงแกนกลางค่ะก่อนอื่นอย่าดูข้ามๆนะคะให้เพื่อนๆดูจุดเริ่มงานจุดจบแถวนะคะซึ่งในแถวที่35นี้เราจะเลื่อนเข็มเข้ามาในโซ่ไม่ได้ขึ้นตรงนี้แล้วนะเราจะเลื่อนเข้ามาในหลักแรกของแถวที่แล้วเลยเลื่อนขึ้นมาถักโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงบน F ทั้ง4 หลักเลยนะคะงานในหลักนี้มันจะไม่เลยหรือไม่ปักงานลงในโซ่แล้วนะนี่ค่ะมันจะเป็นหลักตรงหลักเลยลักษณะนี้ค่ะจะถักตรงๆเลยนะคะทีนี้แล้วก็ตรงนี้โซ่4เหมือนเดิม F หลักแรกลง2 ครั้ง1 2ขั้นงานด้วยโซ่1แล้วก็ข้ามหลักที่2นะคะปัก F 2 หลักลงหลักที่3ของแถวที่แล้วจะได้แฉกซ้ายขวาแบบนี้นะคะโซ่2แล้วก็ปัก F ลงบน F แถวที่แล้วตรงนี้เป็นแกนกลางพอมาฝั่งนี้ก็เริ่มถักเป็นแฉกเหมือนกันค่ะโซ่2ก่อน F 2 หลักลง F หลักแรกของแถวที่แล้วโซ่1 F ค่ะข้ามหลักกลางปัก F 2 หลักลงหลักสุดท้ายหรือหลักที่3มันก็จะได้เป็นแฉกซ้ายขวาแบบนี้นะคะตรงดอกบัวตูมโซ่4อย่าลืมค่ะว่าแถวนี้เราจะไม่ถักเลื่อนแล้วนะคะเราจะไม่ถักเลยให้เราถัก F ลงบน F ทุกหลักค่ะโซ่4ในแถวนี้ไม่มีห่วงให้ปักเราก็ปัก X ลงบน X แถวที่แล้วโซ่4ขึ้นฝั่งนี้นะคะเราก็ไม่ปักเข้ามาในโซ่ในแถวที่35เราถักตรงไปเลยค่ะหลักตรงหลักเรียงกันทั้ง4 หลักเลยนะคะถักตรงนี้ให้ดูอีก1 ครั้งค่ะในลายดอกบัวตูมโซ่4 F 2 หลักลงหลักแรกขั้นงานด้วยโซ่1 F 2 หลักลงหลักสุดท้ายข้ามหลักกลางนะคะโซ่2แล้วก็ F ลงบน F แถวที่แล้วเป็นแกนกลาง
มาฝั่งนี้ก็โซ่2แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะ F 2 หลักลงหลักแรกขั้นงานด้วยโซ่1 F 2 หลักลงหลักที่3หรือหลักสุดท้ายโซ่4แล้วก็ F ลงบน F ทุกหลักไม่เลื่อนแล้วนะคะหลักตรงหลักอย่าลืมนะคะว่าแถวที่35นี้ถักหลักตรงหลักค่ะ1 2 3 4โซ่4ไม่มีห่วงแล้วก็ปักลงบน X ของแถวที่แล้วขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่4แล้วก็ F ลงบน F ทุกหลักจนครบทั้ง4หลักเราจะถักแบบนี้สลับกันจนจบแถวที่35นะคะถักไปจนจบแถวถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่4แล้วก็4ดึงผ่านในโซ่3เลยนะคะจบแถวที่35ต่อไปแถวที่36เราจะขึ้นงานตรงโซ่ตรงนี้เลยเราจะถักตรงไปแล้วนะคะทีนี้โซ่3แทน F หลักที่1 F อีก3หลักถัดไปรวมโซ่เป็น F 4หลักนี่ค่ะก็จะถักตรงขึ้นมาแล้วนะคะมันจะเหมือนลักษณะช่วงนี้นั่นเองหรือช่วงตรงนี้นั่นเองค่ะเพียงแค่ว่าตรงนี้มันจะเป็นริมนี่นะคะพอริมเสร็จมันจะโค้งมาเป็นลายของมันโค้งออกมาทางนี้พอโค้งออกมาทางนี้เราจะจบงานได้ทีเห็นไหมคะแล้วก็พอตรงไปแล้วก็จบงานปกติฝั่งนี้นะงานมันจะซิกแซกค่ะในแถวนี้แถวที่36มันก็จะมาตรงกับลายนี้ค่ะลายที่เราเคยถักอันที่จริงเราไม่ต้องถักให้ดูก็ได้นะแต่สำหรับมือใหม่เขาอาจงงเราจะขึ้นให้ดู1ช่วงลายนะคะตรงนี้แถวต่อไปมันก็จะชนกับแถวนี้เห็นไหมเนี่ยจะเป็น F 2หลักแล้วก็ F 1หลักขั้นงานด้วยโซ่2มาฝั่งนี้ก็ F 1หลักแล้วก็ F 2หลัก2หลักมันจะอยู่ริมขั้นงานด้วยโซ่2ซ้ายขวาตรงนี้จะเป็น1หลักนะคะแล้วก็แถวนี้ก็จะปิดหัวสับปะรดด้วยโซ่3นั่นเองเราจะถักให้ดูอีก1ช่วงลายนะคะตรงช่วงลายดอกบัวตรงนี้สำหรับมือใหม่อาจงงได้นะแต่ถ้าใครเป็นแล้วก็ถักยาวๆไปเลยค่ะออกจากตรงนี้ก็โซ่4นะคะนึกภาพออกว่าเราถักออกจากริมแค่นั้นเองแต่ตรงนี้เป็นแค่ลายต่อเนื่องนะโซ่4เสร็จแล้ว F ลงในหลักแรกครั้งที่1ครั้งที่2ลงที่เดิมครั้งที่3ลงหลักถัดไปจะได้ F 3หลักแถวที่แล้วเป็นโซ่1แถวนี้จะใช้โซ่2พอมาฝั่งนี้ก็ถักย้อนค่ะ F 1หลักหลักที่2ที่3ลงริมเห็นไหมคะหลักซ้ำมันจะอยู่ริมโซ่2แล้วก็ปัก F ลงบน F แถวที่แล้วตรงนี้ก็เป็นแกนกลางนั่นเองค่ะมาฝั่งนี้ก็ copy เลย1 2 F 2หลัก1 2ลงด้วยกัน F หลักที่3ลงหลักถัดไปคันงานในโซ่2พอมาฝั่งนี้ F 1หลักหลักที่2ที่3ลงริมนี่ค่ะมันจะได้หลักซ้ำอยู่ริมเห็นไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันหลักซ้ำอยู่ริมฝั่งนี้โซ่4 1 2 3 4 F ลงบน F ทุกหลักเลยไม่เลื่อนแล้วนะถักตรงขึ้นไปเลยค่ะโซ่3แล้วก็ให้ F ลงบน F 4หลักฝั่งนี้เลยก็จะปิดหัวสับปะรดนะคะ1 2 3 4เราจะถักช่วงนี้ให้ดูอีก1ครั้ง1 2 3 4 F หลักที่1ที่2ลงที่เดิมหลักที่3ลงถัดไปคันงานด้วยโซ่2มาฝั่งนี้ลง F 1หลักหลักที่2ที่3ลงริมโซ่2แล้วก็ F ลงในแกนกลางหรือตรง F แถวที่แล้วมาฝั่งนี้ F หลักที่1ที่2อยู่ด้วยกันหลักที่3ลงถัดไปคันงานด้วยโซ่2 F หลักที่1หลักที่2ที่3อยู่ด้วยกันนี่ค่ะมันก็จะริมเหมือนกันนะเน้นเลยตรงนี้เดี๋ยวงานเราบิดนะพอมาถึงปิดหัวสับปะรดก็ F ลงบน F ทุกหลัก
ปิดด้วยโซ่3แล้วก็พันเข็มเลยค่ะ F ลงฝั่งนี้อีก4หลักนี่นะคะถักแบบนี้สลับกันกับดอกบัวตูมสลับกันจนจบแถวก็ปิดหัวสับปะรดลูกสุดท้ายด้วยโซ่3แล้วก็ซีดึงผ่านกับโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นต่อไปก็จะตรงกับแถวนี้ค่ะก็จะเป็น F 3หลักเรียงโซ่1 F 3หลักเรียงโซ่2แล้วก็ตรงแกนกลางจะขยายงานเป็น F 3หลักลงไปนะคะปิดหัวสับปะรดก็จะเป็นโซ่2ค่ะเราขึ้นงานแถวที่37ด้วยโซ่3แทน F หลักที่1 F หลักที่2 3 4เรียงไปเลยค่ะออกจากนี้ก็โซ่4 F 3หลักเรียงลงไปเลยนะคะ1 2 3ขั้นงานด้วยโซ่1แล้วก็ข้ามมา F 3หลักเรียงกลีบดอกบัวชั้นที่1นะคะโซ่2เสร็จแล้วไอ้ตรงแกนกลางตรงนี้เราจะขยายงานเป็น F 3หลักลักษณะนี้นะคะเพื่อจะทำฐานชั้นกลีบที่2นั่นเองครั้งที่1ครั้งที่2 F ครั้งที่3ลงไปลงมาฝั่งนี้ก็ถักตามนี้ได้เลยค่ะโซ่2ก่อนแล้วก็ F 3หลักเรียง1 2 3ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ F 3หลักเรียงฝั่งนี้1 2 3ตรงดอกบัวจะได้ลักษณะนี้นะคะโซ่4 F 4หลักเรียง1 2 3 4แถวที่แล้วเป็นโซ่3แถวนี้ลดมาเป็นโซ่2แล้วก็พันเข็ม F 4หลักเรียงลงไปฝั่งนี้เลยตรงหัวสับปะรดของเราก็จะเริ่มแคบลงมาแล้วนะคะให้ถักแบบนี้สลับกันจนจบแถวถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่2แล้วก็ซีดึงผ่านกับโซ่3จบแถวที่37ค่ะต่อไปแถวที่38ก็จะตรงกับแถวนี้ก็จะเป็น F 2หลักฝั่งนี้นะคะขั้นงานด้วยโซ่1โซ่2แล้วก็ตรงลายขยายแกนกลางก็จะเป็น F โซ่2 3ครั้งพอมาตรงหัวสับปะรดก็จะเป็น F 4หลัก2ฝั่งไม่มีโซ่แถวที่38ขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงในทุกหลักรวมโซ่เป็น F 4หลักออกจากนี้ก็เป็นโซ่4เว้น F หลักแรกปัก F ลง2หลักถัดไปขั้นงานด้วยโซ่1แล้วก็พันเข็มค่ะมา F 2หลักฝั่งนี้ก็จะเว้นหลักสุดท้ายนะคะอันนี้เว้นหลักแรกฝั่งนี้เว้นหลักริมขั้นงานด้วยโซ่1ทีนี้ก็โซ่2พอมาถึงตรงแกนกลางเราก็ถักขยายค่ะด้วย F ขั้นงานด้วยโซ่2 F ลงทุกหลักโซ่2จนครบ3หลักนะคะเราจะได้ลักษณะนี้ลงฝั่งนี้ก็ทำแบบนี้ได้เลยโซ่2เว้นหลักแรกปัก F ลง2หลักถัดไปขั้นงานในโซ่1แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็ F ลงไปหลักแรกกับหลักที่2ค่ะก็จะเว้นหลักแรกฝั่งนี้จะเว้นหลักริมนะคะให้ได้ลักษณะนี้โซ่4แล้วก็ถัก F 4หลักเรียง1 2 3 4พันเข็มไม่มีโซ่นะคะแล้วก็ F ลง4หลักเรียงแถวที่แล้วเราขั้นด้วยโซ่2แถวนี้ไม่มีโซ่ค่ะก็ถัก F ลงไปเลยตรงหัวสับปะรดจะได้ลักษณะนี้นะคะตรงดอกบัวก็จะได้ลักษณะนี้ให้ถักแบบนี้จนจบแถวที่38ถักมาจนสุดแถวที่38นะคะแล้วก็ซีดึงผ่านกับโซ่3เลย
ตรงนี้ก็จะไม่มีโซ่เหลือแล้วนะคะเหมือนที่ผ่านมาแถวต่อไปแถวที่39ก็จะตรงกับแถวนี้ค่ะเราจะถัก F 3 หลักโซ่2ตรงนี้ก็ขยายนะคะขยายเป็นฐานกลีบของชั้นต่อไปนั่นเองก็คือ F 3 หลักโซ่2แล้วก็เริ่มถักแกนกลางแล้วก็ฝั่งนี้ก็ถักลักษณะเดียวกันกับฝั่งนี้นะคะโซ่4แล้วเราจะรวบตรงนี้นะคะให้เหลือ7หลักเราขึ้นงานแถวที่39ด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F หลักที่2หลักที่3หลักที่4เรียงกันเลยนะคะออกจากนี้ก็โซ่4แล้วก็เว้นหลักแรกค่ะปัก F ลงหลักที่2แล้วก็ F ลงในโซ่1 F หลักที่3ก็ลงในหลักแรกของฝั่งนี้นะคะเราจะได้ F 3 หลักโซ่2ทีนี้ไอ้ตรงลายขยายเราก็จะเริ่มถักลักษณะนี้ค่ะเพื่อถักฐานกลีบของชั้นที่2นั่นเอง F 3 หลักลงไป1 2 3ลงในหลักแรกของแถวที่แล้วนะคะ3หลักโซ่2แล้วก็เริ่มถักแกนกลาง F ลงไปบน F แถวที่แล้ว1หลักมาฝั่งนี้ก็ถักเหมือนกันกับฝั่งนี้เลยนะคะโซ่2ก่อน F 3 หลักลงไปที่เดิมแล้วก็โซ่2เว้นหลักแรก F ลงไปแล้วก็หลักที่2ลงในโซ่หลักที่3ลงหลักแรกฝั่งนี้ดอกบัวจะได้ลักษณะนี้นะคะฐานกลีบชั้นต่อไปก็จะขึ้นตรงนี้นั่นเองตรงนี้ก็จะกลายเป็นแกนกลางแล้วค่ะโซ่4พอมาถึงตรงนี้เราจะลดนะคะจากแถวที่แล้วมี8หลักแถวนี้เราจะทำให้เหลือ7หลักค่ะ F ลงไปหลักที่1หลักที่2หลักที่3พอหลักที่4เราจะรวบพร้อมกันกับหลักที่5นะคะ F ลงไปในหลักที่4ปลด2ค้างไว้พันเข็มเลยแล้วก็มาหลักที่5ปลด2เหลือ3ห่วงรวบตรงนี้จาก2หลักก็จะเหลือ1หลักนะคะทีนี้ก็ถักอีก3หลักที่เหลือจะรวบหลักที่4ที่5เข้าด้วยกันแค่นั้นเองค่ะมาถึงดอกบัวแล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราจะถักให้ดูอีก1ครั้งโซ่4 1 2 3 4เว้นหลักแรก F ลงหลักที่2แล้วก็ลงในโซ่1หลักหลักที่3ลงหลักแรกของแถวที่แล้ว F 3 หลักนะคะแถวนี้โซ่2ตรงตัวขยาย F ตัวแรกลงซ้ำ3ครั้ง1 2 3ขั้นงานด้วยโซ่2 F ตัวที่2ก็เราจะใช้เป็นแกนกลางก็ F ลงไป1ครั้งลงมาฝั่งนี้ก็ถักเหมือนกันนะคะโซ่2 F 3 หลักลงซ้ำกันโซ่2แล้วก็ถัก F 3 หลักแบบนี้เว้นหลักแรกปักลงหลักที่2แล้วก็ลงในโซ่1ครั้งแล้วก็ลงหลักแรกของฝั่งนี้โซ่4พอมาถึงตรงนี้ก็จะรวบหลักที่4ที่5เข้าด้วยกันนะคะปัก F ลง3หลักถัดไปปลดหมดค่ะพอหลักที่4ดึงขึ้นมาปลด2ห่วงค้างไว้พันเข็มลงหลักถัดไปปลด2เหลือ3ห่วงรวบหลักที่4ที่5จะถูกรวบเข้าด้วยกันแล้วก็ถักอีก3หลักที่เหลือเราจะถักแบบนี้นะคะสลับกันกับดอกบัวจนจบแถวที่39ค่ะเราถักมาจนสุดแถวถัก F ลงไป3หลักในหลักที่4ปักเข้าไปปลด2ครั้งไว้ค่ะแล้วก็ไปจิ้มเข็มลงในโซ่3ดึงผ่านก็จะเป็นเหมือนหลักที่4กับหลักที่5รวบพร้อมกันเหมือนที่ผ่านมานะคะต่อไปแถวที่40มันก็จะตรงกับแถวนี้นะคะเหลือ1หลักบนนี้กลีบชั้นที่2ก็จะเริ่มแยกซ้ายขวาขั้นงานด้วยโซ่2ตรงจุดนี้ก็จะเหมือนลักษณะของชั้นแรกนะคะต่างกันแค่นิดหน่อยแล้วก็ตรงโซ่แค่นั้นเองค่ะแถวนี้มันเป็นโซ่1แถวนี้จะใช้โซ่2นะคะแล้วก็ตรงตัวขั้นตรงนี้ก็จะ
ถัก7หลักเรียงแถวที่40ขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลง3หลักถัดไปรวมโซ่เป็น F 4หลักเหมือนเดิมโซ่4ปัก F ลงในหลักที่2โซ่2ตรงฐานกลีบตรงนี้นะคะเราก็จะเริ่มถักเป็นแยกซ้ายขวาเหมือนชั้นที่1ตรงกับแถวนี้เลย F 2หลักลงไปในหลักแรก1 2ขั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็เว้นหลักที่2ปักลงในหลักที่3อีก2ครั้งซ้ำกันนะคะนี่กลีบชั้นที่2มันก็จะเริ่มแยกซ้ายขวาเพียงแค่เป็นโซ่2ตรงนี้เป็นโซ่1แค่นั้นเองแล้วก็ถักแกนกลางค่ะ1 2โซ่2 F ลงบน F แถวที่แล้วลงมาฝั่งนี้ก็ถักเหมือนกัน1 2โซ่2ก่อน F 2หลักโซ่2ข้ามหลักที่2แล้วก็ F 2หลักลงในหลักสุดท้ายโซ่2 F ลงในหลักที่2เราก็จะเหลือ1หลักอยู่บนปลายกลีบตรงนี้นะคะ1 2 3 4โซ่4แล้วก็ถักไอ้ตรงตัวขั้น F 7หลักค่ะ1 2 3เห็นไหมคะตรงช่วงแถวที่แล้วมันถักหลักที่4ที่5รวบพร้อมกันก็จะเหลือ1หลักบนนี้เราก็ถัก F ลงไปเลยค่ะลงไปบนจุดรวบแล้วก็หลักที่5ที่6ที่7แถวนี้เราจะเหลือ F 7หลักนะคะทีนี้ก็สลับมาถักดอกบัวเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูอีก1ครั้ง1 2 3 4 F ลงหลักกลางโซ่2 F 2หลักลงไปในหลักแรกขั้นงานไดโซ่2 F อีก2หลักข้ามหลักที่2ปักลงในหลักที่3 2ครั้งลงที่เดิมโซ่2แล้วก็ลงแกนกลางอีก1ครั้งมาฝั่งนี้ก็ถักย้อนเลยค่ะถักย้อนลงมาแบบเดียวกัน F 2หลักลงในหลักแรกโซ่2 F 2หลักลงในหลักที่3โซ่2แล้วก็ F 1หลักลงในหลักที่2ของปลายยอดตรงนี้1 2 3 4แล้วก็ถักตัวขั้น F 7หลักลงในทุกหลักนะคะให้ครบ7หลักเลยเราจะถักแบบนี้สลับกันจนจบแถวที่40เราถักมาจนสุดแถว F ลงไป3หลักพอหลักที่4นะคะลงไปตรงจุดนี้เลยไม่งั้นมันจะเป็นว่างๆนะคะเหลือ2ห่วงแล้วก็รวบไปที่โซ่ตรงนี้ก็จะเทียบเท่า F 7หลักเหมือนที่ผ่านมานะคะเราจะขอค้างงานไว้ที่แถวที่40นี่นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันแถวที่41ในคลิปต่อไปเพื่อความยาวของคลิปของเราจะได้ไม่ยาวเกินนะคะเราก็จะเห็นลายได้เด่นชัดแล้วดอกบัวสลับมาเป็นสับปะรดแล้วก็สลับมาเป็นดอกบัวอันที่จริงมันก็ถักเหมือนกันกับดอกบัวชั้นแรกนี่นะคะเพียงแค่ตรงนี้มันพลิกกลับไปกลับมาทำให้สับสนเราเลยต้องมาสาธิตอีกครั้งหนึ่งโดยถักเป็นวงกลมเพื่อคนที่มือใหม่จริงๆเขาจะได้ไม่งงนะคะแต่ถ้าใครถักเป็นแล้วก็อย่าลืมถักไปเลยยาวๆตามความต้องการเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ